แต่คำสั่งต้องเป็นคำสั่งถ้าผมไม่ฆ่าผมไม่ได้ตายคนเดียวแต่แม่กับพ่อก็มาตายกับผมด้วยถึงแม่จะร้องไห้หรือตาไหลเป็นสายเลือดผมก็ช่วยแก้วไม่ได้จริงๆผมก็ช่วยน้องไม่ได้สองคำก็ช่วยน้องไม่ได้ทำไมอะทำไมทำไมก็ยังไม่ช่วยน้องอะนี่คืออำนาจมันก็อยู่ในมือของมึงอยู่นี่มึงทำยังไงก็ได้ไม่ให้น้องมันตายจากแม่มึงจะใช่ไหมให้มันติดคุกตลอดที่นี่ก็ยังดีช่วยไม่ได้แม่ใช่อะสิแต่มึงช่วยน้องไม่ได้ก็เพราะว่ามึงเกลียดน้องมาถึงเป็นทุนแล้วนี่นี่ชาที่หย่าน้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพอได้โอกาสก็คิดจะฆ่าน้องมึงทำได้ยังไงป่าใจแม่ทำไมเอาสิทำอยากจะฆ่าน้องมึงก็ฆ่าเขาด้วยอีกคนหนึ่งเลยเอาเลยคนนึงเลยเอาสิแม่รู้ผมเกลียดสิงแก้วมากใช่ไหมแต่ก็บอกแม่ให้ได้มันจะดื้อได้ขนาดไหนก็ไม่เคยฟังผมแต่ผมก็ได้พวกมันคือน้องก็ได้ผมพิสูจน์ให้แม่เห็นวันนี้ว่าผมก็ได้แก้วเหมือนกันผมจะปล่อยสิงแก้วกับเพื่อนนี้ไปก็ได้ก็ท่านจริงแม่ก็ฆ่าน้องเราไม่ยอมหรอกเรื่องนี้ต้องขอรับผิดชอบกับเพียงผู้เดียวพวกท่านทั้งสองไม่เกี่ยวแน่นี่แหละนะที่กลับไปก่อนที่รึเปล่าโบราณเขาว่าไว้ที่ฆ่าน้องไม่ได้อันนี้กูเชื่อแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงต้องรับผิดชอบข้าสัญญากลับไปก่อนโอกาสไม่ได้มีง่ายมีโอกาสสิงแก้วได้แก้ตัวแล้วแต่ตอนนี้สิงแก้วอยู่ไม่ได้เคชัยแน่เท่านั้นเปลี่ยนที่อยู่ผมจะรู้สามคนให้หนีไปก่อนไอ้จะขอบคุณที่มากนะที่พี่ให้โอกาสฉันจะเกิดใจเราผิดจริงๆจะฝากพี่ดูแลพ่อกับแม่ด้วยไปก่อนรีบไปก่อนแล้วที่ชาวบ้านแห่กันมาสิงแก้วสัญญาถึงสิงแก้วจะไม่อยู่ที่นี่สิงแก้วจะต้องรีบหายดังไปดับไฟไปกับข้าวไปกับแม่ได้ตัวเองก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วจำตัวบ้านแห่กันมาแล้วมีชายก่อนโอเคใช้แดงไปเลยจะฝากพ่อกับแม่ด้วยนะพี่ห่วงดูแลตัวเองให้ดีด้วยไปโดนไฟแก้วไปเถอะอีกไม่นานมันคงพ้นเขตชายแดนแล้วส่งแม่กลับไปที่บ้านนะแต่กลับไปรอที่บ้านแล้วก็รอรับศพติดทองด้วยอย่าขาดลูกติดทองฟังแม่นะติดจะไม่มีลูกคนไหนต้องตายจากอกที่ไม่หวนคนนี้ผมก็ไปรับโทษแทนน้องนะแม่เข้าใจไหมแม่ลูกแม่มีลูกสองคนแม่รักเท่ากันแม่จะไม่ยอมให้ลูกคนนี้ต้องตายแม่จะขึ้นมาเป็นลูกหัวชีวิตเพื่อรับโทษจากพระองค์ท่านช้าก่อนแม่ตายแทนติดทองเองลูกไม่ได้ชัยพลที่ได้เป็นคนสั่งฆ่าสิงแก้วแม่ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีเพราะไม่รับรู้เรื่องนี้ด้วยแล้วใครกันล่ะที่สั่งฆ่าน้องลูกก็พ่อผาเมืองไงแม่พ่อไอ้เมืองไอ้เมืองเมืองแม่ดูแม่แม่จะไม่ไหวขึ้นอีกแม่ไปแล้วแม่ไม่อยากพูดหรอกถ้าข้าไม่บอกแกก็เล่นกันเต่าไม่ได้มาพูดทำไมอ่ะฮะปากไม่ดีฟันไม่ดีปากหมาเหรอไปห้ามแม่แต่งตัวแฝดไปเลยจะพาต้องจงยอม